สวัสดีครับขอต้อนรับพี่น้องประชาชนและก็พี่น้องสื่อมวลชนนะครับเข้าสู่การแถลงข่าวของศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาหรือศบทกประจำวันที่ 4 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 นะครับในช่วงต้นจะเป็นการแถลงโดยภาษาไทยแล้วก็จะเป็นการสรุปโดยภาษาอังกฤษในภายหลังนะครับSo once again, welcome to the press conference of the Ad Hoc Center of Thailand-Cambodia border situation. We'll give the presentation in Thai first, followed by the English language summary afterwards. ในส่วนของประเด็นแรกที่อยากจะขอชี้แจงให้พี่น้องประชาชนรับทราบครับก็คือในเรื่องของสถานการณ์ในภาพรวมบริเวณชายแดนไทยกัมพูชานะครับก็ปรากฏในส่วนที่ผ่านมานะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็คือทั้งสองฝ่ายก็ยังมีการวางกำลังในพื้นที่ในที่มั่นของตนเองนะครับไม่มีการเคลื่อนไหวที่มีนัยสำคัญครับทั้งนี้ก็มีรายงานว่าทางฝ่ายกัมพูชาครับก็ได้มีการดัดแปลงที่มั่นและมีการเพิ่มเติมกำลังในพื้นที่หลักประกอบไปด้วยปราสาทตาเมือนทมปราสาทตาควายช่องโดนเอาช่องขานม้าช่องตาเท่าสัตตโสมและภูผีนะครับโดยมีการเพิ่มเติมกำลังเข้ามาทดแทนกำลังที่สูญเสียในแต่ละพื้นที่ครับเป็นข้อบ่งชี้ได้ว่าทางฝ่ายกัมพูชานั้นได้รับการสูญเสียเป็นจำนวนมากครับประเด็นที่2ก็ในเรื่องของการปฏิบัติต่อเฉลยศึกนะครับซึ่งปรากฏเป็นข่าวมากมายเลยทีเดียวในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับก็อย่างที่ได้ทราบกันแล้วนะครับว่าในปัจจุบันนั้นเราก็ได้มีการควบคุมตัวเฉลยศึกจำนวน20 นายนะครับแล้วก็ได้ส่งกลับไปแล้ว2 นายเนื่องจากว่า2 นายนั้นได้ป่วยบาดเจ็บแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือป่วยทางจิตนะครับก็คงเหลือในปัจจุบันก็คือเพียง18 นายที่อยู่ในการควบคุมตัวของฝ่ายไทยครับก็อยากจะเรียนให้ทราบว่านะครับอันนี้คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนของกัมพูชาได้มีการส่งคำร้องไปยังสำนักข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติหรือ OHCHR นะครับโดยกล่าวหาว่าฝ่ายไทยนั้นได้ควบคุมตัวทหารกัมพูชาซึ่งผิดกฎหมายระหว่างประเทศถือว่าเป็นความพยายามที่บิดเบือนข้อเท็จจริงอย่างสิ้นเชิงนะครับอันนี้ฝ่ายไทยนั้นประณามในเรื่องของการบิดเบือนข้อมูลข่าวสารต่างๆของทางฝ่ายกัมพูชาในเรื่องนี้นะครับซึ่งอยากจะชี้แจงให้ทุกท่านได้ทราบว่าทหารกัมพูชาที่ถูกควบคุมตัวทั้งหมดเนี่ยนะครับถือว่าเป็นเฉลยศึกครับคำว่าเฉลยศึกนั้นมีนิยามคำจำกัดความว่าเป็นผู้สังกัดในกองทัพภาคีคู่พิพาทนะครับไทยและกัมพูชาก็ถือว่าเป็นภาคีอนุสัญญาเจนีวาซึ่งมีการบ่งชัดในเรื่องของการปฏิบัติต่อเฉลยศึกครับและอนุสัญญาเจนีวานี้เองก็ได้มีผลบังคับใช้ในประเทศที่มีสงครามหรืออยู่ในสภาวะที่ขัดกันด้วยอาวุธหรืออยู่ในอาร์มคอนฟลิกต์นั่นเองซึ่งทั้งหมดนี้เป็นข้อหรือเป็นเงื่อนไขนะครับที่เราปฏิบัติต่อผู้ที่ถูกควบคุมตัวในฐานะเป็นเฉลยศึกครับการปฏิบัติของฝ่ายไทยต่อเฉลยศึกที่ผ่านมานะครับเราก็ได้มีการปฏิบัติโดยมีการเคลื่อนย้ายเฉลยศึกทั้งหมดออกจากพื้นที่ที่เสี่ยงทันทีครับอันนี้เราได้ดำเนินการไปแล้วแล้วก็นอกเหนือจากนั้นสิ่งที่เราได้ดำเนินการก็คือได้จัดให้มีแพทย์ตรวจร่างกายและสุขภาพของเฉลยศึกทันทีครับจากนั้นเราก็ได้มีการช่วยเหลือในการจัดหาอาหารน้ำดื่มเสื้อผ้าอย่างเหมาะสมและเพียงพอได้โดยทั้งนี้นะครับอย่างที่ผมได้บอกไปแล้วก็เราได้มีการปล่อยตัวผู้บาดเจ็บไปแล้ว2 นายนะครับก็เนื่องจากว่าสภาวะของทั้ง2 นายนั้นสุขภาพไม่ดีพอนะครับทั้งนี้นะครับเมื่อสภาวะของการขัดกันด้วยอาวุธนะครับก็คือสภาวะของการรบนั้นสิ้นสุดลงเนี่ยหน้าที่ของประเทศที่ควบคุมตัวเฉลยศึกต่างๆเหล่านี้ก็จะมีหน้าที่ในเรื่องของการปล่อยตัวกลับประเทศครับซึ่งปัจจุบันนี้ถือว่าสถานะนั้นยังไม่สิ้นสุดลงนะครับก็เพราะว่าการแค่หยุดยิงนั้นไม่ถือว่าเป็นการสิ้นสุดสภาวะการขัดกันด้วยอาวุธครับการปฏิบัติที่ผ่านมาอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับก็เรายังควบคุมตัวไว้ทั้งหมด18 นายนะครับนอกจากนี้ทางกระทรวงการต่างประเทศเองเนี่ยก็ได้มีหนังสือแจ้งไปยังสำนักข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติหรือ Office of High Commissioner for Human Rights นะครับ OHCHR นะครับประท้วงต่อข้อกล่าวหาของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนของกัมพูชานะครับที่กล่าวหาว่าไทยเรานั้นละเมิดการปฏิบัติต่อผู้ถูกควบคุมตัวหรือเฉลยศึกต่างๆเหล่านี้นะครับ
นอกจากนี้นะครับเพื่อเป็นการแสดงความโปร่งใสนะครับและก็เผยแพร่ข้อเท็จจริงให้ประชาคมโลกทราบนะครับในสัปดาห์นี้เองฝ่ายไทยก็ได้เชิญผู้แทนจากคณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศหรือ International Committee of the Red Cross ICRC นะครับรวมถึงสำนักงานข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ OHCHR นั้นลงพื้นที่เพื่อเยี่ยมทหารกัมพูชาที่ถูกควบคุมตัวด้วยครับประเด็นถัดมาครับก็เรื่องของตามที่ปรากฏในข่าวนะครับเรื่องของศพของทหารกัมพูชานะครับก็สังเกตได้ว่ารัฐบาลและกองทัพกัมพูชานั้นมีการเพิกเฉยแล้วก็มีการละเลยต่อการปฏิบัติต่อศพทหารของตนเองนะครับทั้งนี้เองประเทศไทยเนี่ยก็ขอเน้นย้ำว่าเรายึดในเรื่องของหลักมนุษยธรรมเสมอมาและแม้ว่าเราเป็นฝ่ายถูกกระทำนะครับก็ยังเคารพต่อชีวิตและศักดิ์ศรีของมนุษย์ไม่ว่าผู้นั้นจะสังกัดชาติใดครับโดยการปฏิบัติที่ผ่านมานะครับเราได้เล็งเห็นว่าการปฏิบัติต่อศพของทางฝ่ายกัมพูชานั้นได้มีการละเมิดหลักมนุษยชนมนุษยธรรมสากลขั้นพื้นฐานนะครับนั่นก็คือการทอดทิ้งร่างผู้เสียชีวิตโดยเฉพาะทหารของตนเองไม่ใช่เพียงการขัดต่อหลักศีลธรรมแต่ยังเป็นการละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศอย่างชัดเจนด้วยนะครับอันนี้เราอ้างอิงต่อหลักฐานของอนุสัญญาเจนีวาฉบับที่1และ4ว่าด้วยการเก็บรักษาและเคารพร่างผู้เสียชีวิตจากการสู้รบครับประเด็นที่2ที่เราเห็นการปฏิบัติของทางฝ่ายกัมพูชาที่ละเมิดเพิกเฉยนะครับนั่นก็คือการละเมิดต่อเกียรติยศของกองทัพกัมพูชาเองนะครับนั่นก็คือการไม่ดำเนินการใดๆต่อร่างของทหารตนเองที่เสียชีวิตย่อมสะท้อนถึงการละเลยศักดิ์ศรีของความเป็นทหารของประเทศตนเองซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเศร้าน่าเสียใจเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สามารถนะครับสร้างผลกระทบต่อขวัญและกำลังใจของทหารกัมพูชาที่ยังมีชีวิตอยู่และครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยนะครับอันนี้ก็ตามที่เราทราบกันในสื่อสังคมออนไลน์ทั้งหลายนะครับแล้วก็มีทางฝ่ายกัมพูชาครอบครัวของฝ่ายกัมพูชาก็ได้เรียกร้องแล้วก็ค้นหาตัวของญาติตัวเองนะครับที่สูญหายไปซึ่งฝ่ายกัมพูชาก็จะสังเกตได้ว่าก็ยังเพิกเฉยต่อกรณีดังกล่าวด้วยอีกประเด็นหนึ่งนะครับต่อการจัดการศพเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของการขัดต่อหลักศาสนาวัฒนธรรมของกัมพูชาเองนะครับซึ่งเช่นเดียวกับประเทศไทยนั้นกัมพูชาก็เป็นประเทศพุทธนะครับการที่ไม่จัดการศพของทหารตนเองนั้นก็ถือเป็นการละเมิดหลักศาสนาและขนบธรรมเนียมอันศักดิ์สิทธิ์ของประเทศแต่ละฝ่ายด้วยนะครับประเด็นสุดท้ายอันนี้ก็สำคัญนะครับก็คือเรื่องของกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสุขลักษณะข้ามแดนครับการปล่อยศพไว้โดยไม่เก็บกู้อาจจะส่งผลต่อสุขลักษณะในพื้นที่และอาจจะกลายเป็นประเด็นความเดือดร้อนที่ลุกลามนะครับเป็นปัญหาข้ามพรมแดนด้วยอันนี้ก็ถือว่าการรักษาสุขอนามัยต่างๆนั้นนอกเหนือจากเรื่องของกลิ่นนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของความสกปรกนะครับแล้วก็อาจจะมีการโอกาสที่จะแพร่เชื้อโรคต่างๆได้ในพื้นที่ซึ่งเป็นอันตรายต่อประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างมากครับโดยเฉพาะผู้ปฏิบัติหน้าที่ในบริเวณชายแดนนั้นนะครับอันนี้ก็ขอวิงวอนแล้วก็ขอกล่าวไปยังทางฝ่ายกัมพูชาในเรื่องของการเคารพสิทธิหลักพื้นฐานของความเป็นมนุษย์ของประชาชนชาวกัมพูชาโดยเฉพาะอย่างยิ่งทหารที่เสียสละสู้รบให้กับประเทศท่านนะครับก็แจ้งผ่านไปยังทางประเทศกัมพูชาในเรื่องนี้ด้วยครับประเด็นที่3ครับก็ในเรื่องของขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับในเรื่องของการงดผลิตหรือเผยแพร่ข่าวปลอมหรือเฟกนิวส์นะครับประเด็นต่างๆเหล่านี้นี่แน่นอนครับก็มีผลกระทบต่อความวิตกกังวลของประชาชนในพื้นที่ครับอย่างเช่นกรณีที่ผ่านมามีเฟกนิวส์ในเรื่องของการเคลื่อนย้ายกำลังของทหารในพื้นที่นะครับทำให้เกิดความกังวลและก็ตื่นตระหนกต่อประชาชนในพื้นที่ด้วยอันนี้ก็ขอวิงวอนนะครับว่าในเรื่องของการผลิตหรือการเผยแพร่ข่าวปลอมนั้นขอให้งดนะครับประเด็นที่4ครับในเรื่องของการบินโดรนครับจะสังเกตได้ว่าในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมีการตรวจพบการบินโดรนโดยผิดกฎหมายอย่างมากมายเลยทีเดียวซึ่งปัจจุบันนี้สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยครับได้ออกประกาศห้ามบินโดรนทั่วประเทศตั้งแต่วันที่30 กรกฎาคมจนถึง15 สิงหาคมนะครับโดยผู้ฝ่าฝืนจะต้องระวังโทษจ
จำคุกไม่เกิน1 ปีปรับไม่เกิน 40,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับโดยขอเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะพี่น้องทหารผ่านศึกนะครับและนักศึกษาวิชาทหารทั่วประเทศนะครับอาศัยความรู้ความสามารถที่เราได้ร่ำเรียนมาในเรื่องของการเป็นทหารนะครับได้ช่วยกันตรวจสอบตรวจตรานะครับดูโดยเฉพาะในพื้นที่ของทัพภาคที่1ทัพภาคที่2นะครับสอดส่องดูว่ามีผู้ไม่ประสงค์ดีหรือประสงค์ร้ายในการดำเนินการพฤติกรรมดังกล่าวหรือไม่นะครับทั้งนี้หากมีการตรวจพบนะครับขอให้แจ้งไปที่ศูนย์ต่อต้านโดรนหรือศูนย์แจ้งเหตุใกล้พื้นที่ของท่านนะครับเช่นสถานีตำรวจท้องที่หน่วยทหารหรือหน่วยความมั่นคงที่รับผิดชอบในพื้นที่นั้นๆนะครับเพื่อช่วยดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องครับเราทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางทหารผ่านศึกก็ดีหรือนักศึกษาวิชาทหารต่างๆนะครับรวมถึงพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับทุกท่านก็สามารถมีส่วนร่วมได้ครับเราร่วมกันเป็นทีมไทยแลนด์นะครับเพื่อดูแลความมั่นคงของชาติด้วยกันครับทั้งนี้ในมาตรการเชิงลุกเองนะครับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็จะลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบการครอบครองโดรนทั่วประเทศนะครับโดยจะมีการตรวจสอบข้อมูลจากสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยนะครับในเรื่องของผู้ที่ได้รับใบอนุญาตบินนะครับข้อมูลของผู้ขออนุญาตใช้ความถี่โดยตำรวจทุกสถานีครับจะนำข้อมูลต่างๆเหล่านี้เนี่ยตรวจสอบอากาศยานการปฏิบัติตามข้อกฎหมายอนุญาตนะครับและนอกจากนี้นะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ยังจะทำการประชาสัมพันธ์แล้วก็ขอความร่วมมือกับพี่น้องประชาชนและผู้ที่ใช้อากาศยานโดรนให้ยึดถือและปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดครับทำความเข้าใจกับประชาชนให้ตระหนักในความสำคัญไม่ให้ตกเป็นเครื่องมือของฝ่ายตรงข้ามโดยได้ดำเนินการไปแล้วนะครับในบางพื้นที่แล้วก็พบว่ายังมีการไม่ปฏิบัติตามกฎหมายและระเบียบอยู่ส่วนหนึ่งนะครับซึ่งได้ทำการตักเตือนแล้วก็ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนอีกครั้งหนึ่งครับในการปฏิบัติตามกฎหมายซึ่งต่อจากนี้ไปนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะดำเนินการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังและเด็ดขาดครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่อยากจะขอวิงวอนให้พี่น้องประชาชนช่วยเป็นหูเป็นตาสอดส่องดูแลการใช้โดรนโดยผิดกฎหมายปัจจุบันนี้ไม่อนุญาตให้บินโดรนใดๆทั่วประเทศแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นโดรนทางเชิงพาณิชย์ก็ดีหรือเชิงเกษตรก็ดีอีกประเด็นหนึ่งครับประเด็นสุดท้ายครับของฝ่ายความมั่นคงครับเรื่องของกำหนดการ GBC ที่กำหนดเกิดขึ้นในช่วงเวลา 4-7 สิงหาคมนี้นะครับก็อยากจะขอเน้นย้ำว่าในช่วงเวลาวันที่ 4-6 สิงหาคมก็ยังเป็นการประชุมของฝ่ายเลขานุการร่วมนะครับของฝ่ายไทยและกัมพูชาไม่มีประเทศอื่นๆเข้ามาร่วมนะครับมีแค่ไทยและกัมพูชาร่วมในการประชุมฝ่ายเลขานุการครับจากนั้นในวันที่ 7 สิงหาคมครับก็จะเป็นการประชุมหลักหรือเป็นการประชุม General Border Committee นะครับซึ่งความหมายก็คือคณะกรรมการทั่วไปนะครับคณะกรรมการชายแดนทั่วไปนั่นเองนะครับโดยองค์ประกอบของคณะกรรมการประชุมหลักในวันที่ 7 สิงหาคมนี้นะครับก็จะประกอบด้วยเจ้ากรมกิจการชายแดนทหารครับผู้แทนกระทรวงการต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกรมภูมิภาคที่ดูแลชายแดนไทยกัมพูชานะครับรวมไปถึงกรมสนธิสัญญาที่จะดูแลในเรื่องของตัวบทกฎหมายนอกจากนี้ก็จะมีผู้แทนของกระทรวงมหาดไทยผู้แทนสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติผู้แทนกระทรวงกลาโหมครับก็จะเป็นสำนักนโยบายและแผนกระทรวงกลาโหมรวมถึงกรมพระธรรมนูญด้วยนะครับก็จะเข้าร่วมคณะในการประชุมนอกจากนี้ก็จะมีเรื่องของผู้แทนของกองทัพครับได้แก่กองบัญชาการกองทัพไทยกองทัพบกกองทัพเรือและกองทัพอากาศรวมถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับแล้วก็ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารบกและทหารอากาศประจำกรุงพนมเปญนะครับซึ่งเป็นผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารของไทยประจำกรุงพนมเปญนี่คือองค์ประกอบของคณะฝ่ายไทยครับที่จะเข้าร่วมการประชุม GBC ที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่ 7 สิงหาคมนี้นะครับผู้สังเกตการเน้นย้ำนะครับผู้สังเกตการที่มีคำถามจากพี่น้องประชาชนเยอะเลยทีเดียวว่าผู้สังเกตการนั้นจะเข้าร่วมในเวทีไหนได้บ้างผู้สังเกตการซึ่งในโอกาสนี้ก็จะมีมาเลเซียสหรัฐและจีนนะครับก็จะเข้าร่วมเฉพาะในการประชุมหลักในวันที่ 7 สิงหาคมครับอันนี้ก็ขออนุญาตยืนยันตามนี้ครับต่อไปก็จะให้ทางโฆษกฝ่ายต่างประเทศได้พูดถึงในเรื่องของประเด็นต่างประเทศครับเรียนเชิญครับค่ะ
ขอบคุณมากค่ะสำหรับประเด็นด้านการต่างประเทศนะคะที่ได้มีการหารือกันวันนี้ในที่ประชุมสบทกนะคะมี2เรื่องเด่นๆที่จะนำเรียนให้พี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนรับทราบนะคะสำหรับเรื่องแรกนะคะเกี่ยวกับการดำเนินการของกระทรวงการต่างประเทศผ่านสถานเอกอัครราชทูตและสถานกงสุลใหญ่เพื่อชี้แจงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับสถานการณ์ไทยกัมพูชาต่อประชาคมโลกนะคะตลอดช่วงเวลาหลายวันที่ผ่านมาท่านเอกอัครราชทูตและกงสุลใหญ่ของไทยทั่วโลกรวมทั้งผู้บริหารระดับสูงยังคงใช้โอกาสต่างๆที่จะชี้แจงข้อเท็จจริงและจุดยืนของไทยผ่านช่องทางการทูตและเวทีระหว่างประเทศที่สำคัญต่างๆอย่างต่อเนื่องนะคะเช่นการชี้แจงของท่านอธิบดีกรมยุโรปนะคะในการประชุมเฮลซิงกิ+50ภายใต้กรอบขององค์การว่าด้วยความมั่นคงและความร่วมมือในยุโรปนะคะที่เรียกกันว่า OSCE สำหรับผู้บริหารระดับสูงและท่านทูตของไทยท่านอื่นๆนะคะก็ได้เข้าพบกับบุคคลระดับสูงของประเทศเจ้าบ้านและให้สัมภาษณ์สื่อต่างประเทศด้วยนะคะเพื่อให้ข้อมูลและตอบข้อสงสัยต่างๆของมิตรประเทศเกี่ยวกับสถานการณ์ตอกย้ำท่าทีของไทยที่ยึดมั่นในการแก้ไขปัญหาอย่างสันตินะคะและการดำเนินการที่มีความโปร่งใสและเน้นให้ข้อเท็จจริงโดยไม่บิดเบือนจากรายงานของท่านทูตไทยทั้งหลายนะคะที่ผ่านมาทราบว่าการดำเนินการของฝ่ายไทยในลักษณะนี้ได้รับการตอบรับด้วยดีนะคะจากมิตรประเทศต่างๆที่ได้แสดงความเห็นใจและสนับสนุนแนวทางการดำเนินการของฝ่ายไทยเรื่องที่2นะคะเกี่ยวกับการจัดการบรรยายสรุปแก่คณะทูตและการเข้าร่วมกิจกรรมเสวนาที่ FCCT เพื่อเป็นการให้ข้อเท็จจริงแก่ประชาคมโลกอย่างต่อเนื่องและเป็นวงกว้างนะคะเมื่อเช้าของวันนี้ 10:30 นาทีนะคะกระทรวงการต่างประเทศได้จัดการบรรยายสรุปแก่คณะทูตและองค์การระหว่างประเทศอีกครั้งเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งมีผู้เข้าร่วมกว่า121คนนะคะจาก74 ประเทศนะคะ1องค์กรและอีก16องค์การระหว่างประเทศหลักๆนะคะเพื่อรายงานถึงผลการลงพื้นที่ของคณะทูตผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารต่างประเทศนะคะและสื่อมวลชนทั้งไทยและต่างประเทศเมื่อวันศุกร์ที่1 สิงหาคมที่ผ่านมารวมทั้งให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบันและพัฒนาการล่าสุดการบรรยายสรุปจัดขึ้นเป็นครั้งที่3นะคะนับตั้งแต่เกิดสถานการณ์และเป็นโอกาสที่ได้ชี้แจงข้อเท็จจริงหลายประเด็นที่ฝ่ายกัมพูชาสร้างข่าวปลอมขึ้นมานะคะโดยวันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเป็นผู้นำการบรรยายเองนะคะสรุปนอกจากการแถลงข่าวที่นี้แล้วนะคะท่านสามารถติดตามผลการบรรยายสรุปตามที่ท่านโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจะมีแจ้งให้สื่อมวลชนรับทราบต่อไปจากการบรรยายสรุปแก่คณะทูตนะคะสามารถติดตามได้ในหน้า Facebook ของกระทรวงการต่างประเทศต่อไปค่ะโทษค่ะนอกจากนี้สำหรับวันนี้นะคะตอนเวลา 18 นาฬิกาดิฉันกับท่านโฆษกสปทกฝ่ายความมั่นคงนะคะก็จะไปร่วมเสวนาใน Panel Discussion ที่สมาคมผู้สื่อข่าวต่างประเทศแห่งประเทศไทยนะคะ FCCT ในหัวข้อการรายงานข่าวและแนวทางการสื่อสารสาธารณะเกี่ยวกับสถานการณ์ความตึงเครียดตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งเปิดให้สื่อทั้งไทยและต่างประเทศนะคะรวมถึงสาธารณชนร่วมรับฟังได้ด้วยนะคะโดยงานนี้จะเป็นอีกช่องทางสำคัญที่จะได้พูดคุยถึงแนวทางการทำงานของเราในเรื่องนี้นะคะและแสดงถึงความพร้อมของพวกเราที่จะแลกเปลี่ยนรับฟังความเห็นและมีปฏิสัมพันธ์กับสื่อมวลชนอย่างเปิดเผยและสร้างสรรค์เกี่ยวกับประเด็นสำคัญต่างๆเช่นสงครามข้อมูลข่าวสารนะคะและแนวทางบริหารสถานการณ์ร่วมกันสุดท้ายนี้นะคะขอส่งกำลังใจให้คณะผู้แทนไทยที่กำลังประชุมกรอบ GBC ที่ประเทศมาเลเซียนะคะซึ่งเป็นอีกก้าวสำคัญของการกลับสู่โต๊ะเจรจากับ
ฝ่ายกัมพูชานะคะบนพื้นฐานของความสุจริตใจเพื่อลดความตึงเครียดและแก้ไขปัญหาระหว่างการอย่างสันติวิธีค่ะขอบคุณค่ะครับขอบคุณครับ So I would like to give a quick summary in English language of what we briefed to members of the public. As a result of our meeting, the outcomes from the meeting of the Ad Hoc Center for Thailand-Cambodia border situation this morning, we have the following to report. Firstly, on the overall situation of Thailand-Cambodia border, both sides continue to maintain their forces in fortified positions. There are reports that the Cambodian Armed Forces has modified its strongholds and reinforced key areas, including Ta Mun Thom Temple, Ta Kwai Temple, Chong Donau, Chong Khan Ma, Chong Ta Thao, Satasom, and Phu Phi. Troops have been sent to replace these lost, indicating that the Cambodia Armed Forces has suffered heavy casualties in recent time. Secondly, treatment of the prisoners of war. There are news reports that the Cambodian Human Rights Committee has submitted a complaint to the Office of the United Nations High Commissioner for Human Rights, or the OHCHR, accusing Thailand of violating international law by detaining Cambodian soldiers. This is deemed a complete distortion of facts by the Cambodian side. The 20 Cambodian soldiers currently in custody qualify as prisoners of war. This is because they belong to the armed forces of a party to the conflict. Both Thailand and Cambodia are parties to the Geneva Conventions, which clearly define the treatment of POWs. And also the Geneva Conventions applied during these armed conflict, including the recent event that Thailand and Cambodia faced. Now, for Thailand, we have treated the POWs in good faith, and of course, the POWs were treated with immediate evacuation from danger zones. Secondly, medical examinations were promptly conducted, and they were also provided with appropriate and sufficient food, water, and clothing, and they will be released and repatriated only when the armed conflict ends, and not just now because the ceasefire is not included as part of the ending or conclusion of the armed conflict. And to date, 2 Cambodian POWs out of the 20, one injured and one with mental illness, were repatriated on the 1st of August 2025, and still with 18 still in custody by the Thai authorities. Additionally, the Thai Ministry of Foreign Affairs has submitted a formal protest to the OHCHR against the Cambodian Human Rights Committee's accusations. To demonstrate transparency this week, Thailand has invited representatives from the International Committee of the Red Cross, or the ICRC, and the OHCHR to visit the detained Cambodian soldiers on site. Now, another part of the issue that we discussed at the ad hoc center meeting today was the observations from the news regarding the treatment of the Cambodian war dead. It appears that the Cambodian government and military have neglected their obligation to take care of the bodies of their deceased soldiers. Thailand has always upheld humanitarian principles, even when we are the affected country. We still respect human life and dignity of our adversary, and regardless of their nationality. The reason why they have been accused, or the Cambodian armed forces have been accused of violating the treatment of the war dead are as follows. First, the violation of basic international humanitarian norms by abandoning the bodies of their own soldiers is not morally wrong, but a clear violation of international humanitarian law. And we are referring this to the first and the fourth Geneva Conventions, which require proper handling and respect of the war dead. Secondly, tarnishing the honor of Cambodia's own military. Neglecting fallen soldiers reflects a sad disregard for the dignity of Cambodia's own armed forces. This, of course, damages the morale of Cambodian troops and affects the families of the deceased. As been indicated in the news and social media recently, a lot of the family members are actually seeking for their loved ones who actually have been lost as a result of the armed conflict
So far, the Cambodian authorities have not shown any sign that they will help to seek the bodies of the lost ones. Thirdly, the contradiction of Cambodia's own religious and cultural values as a Buddhist country, failure to properly manage the bodies of fallen soldiers violates sacred religious and cultural traditions. And fourthly, environmental and cross-border health concerns. And leaving bodies uncollected may affect hygiene in the area and cause cross-border public health issues. And this becomes a regional responsibility that could be raised at the ASEAN discussions. Now, another point that I'd like to mention is the appeal to avoid spreading fake news. Please refrain from producing or sharing fake news, such as the recent fake news of movement of troops in the frontline area, which created public panic. So we would like to ask the general public to please help us by avoiding spreading fake news. Now, the fourth issue was on the drone flight ban nationwide. The Civil Aviation Authority of Thailand, or CAAT, has announced recently a nationwide drone flight ban from the 30th of July to the 15th of August 2025. Violators may face up to 1 year in prison, a fine of 40,000 baht or both. All citizens, especially veterans and military cadets, especially from the 1st and 2nd Army areas, are urged to watch for and report suspicious drone activity to the anti-drone center or the local police or even to the military installations and security units in the area. So let us act together as Team Thailand to safeguard our national security. All members of the public can also participate in reporting the sighting of the suspicious drones as well. Remember that all drones are prohibited from flying in the Thai airspace until the 15th of August. Now, the other issue concerns the proactive measures by the Royal Thai Police regarding the drone flight or drone ban. The police will conduct a nationwide inspection of drone ownership. Data will be cross-checked with Civil Aviation Authority of Thailand regarding licensed pilots and radio frequency permits. Police stations across the country will actually help verify aircraft and legal compliance. The Royal Thai Police has already started public outreach and education campaigns warning against misuse and emphasizing that citizens should not be tools of opposing forces. In areas where violations have occurred, warnings have been issued, but moving forward, strict legal enforcement will apply by the Royal Thai Police. Now, lastly, I mentioned about the GBC or the General Border Committee meeting, which is scheduled to take place between the 4th to the 7th of August 2025. As part of the meeting itself, the 4th to the 6th of August will be the Secretariat level meeting, followed by the actual main session of the GBC to be conducted on the 7th of August, where representatives from both Thailand and Cambodia will be present, along with the observers from Malaysia, United States, and China. Attendees from the Thai delegation will include Director General of the Border Affairs of the Royal Thai Armed Forces, representatives from the Ministry of Foreign Affairs, Interior, Defense, as well as the National Security Council. We will also have representatives from all the services of the armed forces, be they the Royal Thai Armed Forces Headquarters, Royal Thai Army, Royal Thai Navy, Royal Thai Air Force, as well as the Royal Thai Police. The military attaches, Phnom Penh, the Thai military attaches in Phnom Penh will also participate in this meeting as well. We'll have the Army, Air Force attaches present. Again, I would like to emphasize that observers may attend only on the 7th of August in the main session of the meeting. So that's all I have for the security aspect. I'll now pass on to the public foreign affairs, please. Thank you very much. And good afternoon to our international friends tuning in for today. I have two topics from the foreign affairs perspective to share with all of you.
The first topic regards the ongoing international outreach by the Ministry of Foreign Affairs and Thai diplomatic consular missions abroad. Over the past few days, the Ministry of Foreign Affairs, through members of our high-level executives, ambassadors, and consuls general, continue to use all possible avenues to share the facts and Thailand's positions and commitments on the matter through diplomatic channels and key international forums. For example, at the Helsinki Plus 50 conference under the Organization for Security and Cooperation in Europe, otherwise known as the OSCE framework, our Director General for European Affairs Department clarified facts surrounding Cambodia's unprovoked and indiscriminate attacks against Thai civilians, which has compelled Thailand to exercise its inherent right to self-defense under international law. She also reiterated Thailand's commitment to the ceasefire agreement and readiness to utilize existing bilateral mechanisms to resolve the situation. For other Ministry of Foreign Affairs executives and ambassadors, they have paid courtesy calls and on high-level representatives of their host countries and given interviews to international media to provide updated information and clarifications on issues of mutual interest regarding the situation, as well as to reaffirm our principled position that adheres to the peaceful resolution of tensions and, most importantly, our ongoing commitment to transparency and providing the facts without any distortion. The feedback has been positive, with countries expressing their sympathy and support for our approach and management of the situation thus far. The second topic regards a follow-up briefing on the situation for diplomatic corps and international organizations, as well as an FCCT panel discussion. Today at 10:30, the Ministry of Foreign Affairs held another follow-up briefing on the Thailand-Cambodia situation for diplomatic missions and international organizations, which was attended by 121 diplomats from 74 countries, 1 organization, and 16 international organizations. They were briefed on the outcomes of the recent visit to the affected civilian areas on Friday, August 1st, by the Diplomatic Corps defense attachés and the media, foreign and Thai, and additional information as well, of course, on the latest developments in the current situation. This briefing was led by the Minister of Foreign Affairs, and it was the third such briefing since the situation began. It is an opportunity for us once again to clarify the facts on a number of issues which regrettably have been subjected to Cambodian disinformation. So in addition to our press briefing here, you are very welcome to follow the outcomes of this diplomatic briefing, which the Ministry of Foreign Affairs spokesperson will brief the press on afterwards. This will be live on our Facebook page, so do feel free to follow us there. Also today at 6 p.m., 1800 hours this evening, the spokesperson for Security Affairs and myself will join a panel discussion at the Foreign Correspondents Club of Thailand, the FCCT, titled Media Coverage and Public Communications Approaches for the Thai-Cambodian Border Tensions. This is open to Thai and foreign media as well as interested members of the public. The event will provide yet another important channel through which we will discuss the directions and the operations of our public communications work on this matter. We are ready to share, we're ready to listen, and to have open and constructive discussions on issues such as the current information warfare and how we can address it and manage it together. Final remarks for today, let me conclude by sending a word of encouragement to our team who are right now in Malaysia, beginning with the GBC Secretariat level meeting today. Their discussions represent a further and very important return to the negotiating table on the basis of good faith and to de-escalate tensions and resolve our differences peacefully. Thank you very much, and let me bring the floor back to the spokesperson for Security Affairs, please. ครับก็สุดท้ายนี้อยากจะขอฝากทุกท่านด้วยภาพนี้นะครับในเรื่องของการติดตามข้อมูลข่าวสารข้อเท็จจริงต่างๆนะครับสามารถติดตามได้ทาง Facebook Page ของศูนย์เฉพาะกิจชายแดนไทยกัมพูชาทีมไทยแลนด์นะครับตามแผ่นฉายนี้ได้เลยครับอย่าลืมนะครับทุกท่านสามารถเป็นพลังให้กับประเทศชาติเรารวมใจไทยเป็นหนึ่งนะครับเราร่วมกันในเรื่องของการรักษาดูแลอธิปไตยของประเทศชาติแล้วก็ร่วม
ต่อสู้กันต่อไปครับในสภาวะการเช่นนี้เพื่อให้ประเทศชาติของเรานั้นได้ยั่งยืนแล้วก็มีความสงบสุขสันติสุขต่อไปครับขอบคุณครับขอบคุณค่ะ